นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับสวิตชีฟาร์มนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับเรามาก็เราก็จะมาซื้อตั๋วเข้าชมกันก่อนนะครับเด็กเลี้ยงแกะครับวันนี้เรามาดูครับข้างในเป็นยังไงบ้างครับเจอ2 หนุ่มกำลังถ่ายรูปกันอยู่เลยนะครับนี่ถ่ายรูปครับสวิตชีฟาร์มครับบรรยากาศนี่ครับเข้ามาแล้วนะครับกับสวิตชีฟาร์มไปนั่งรถม้านะครับที่สวิตชีฟาร์มนะครับใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็นั่งรถม้าดูบรรยากาศรอบๆฟาร์มกันก่อนไปกันเลยค่ะนั่งเลยค่ะมานั่งรถม้านะครับนี่รถม้าที่สวิตชีฟาร์มครับเท่มากเลยครับรถม้าเรามานั่งรถม้ากันนะครับงามระหงพร้อมนะครับมันขึ้นตัวแรงตัวแรงครับตรงไหนครับเป็นไงครับสนุกมากเลยมานั่งรถม้าครับเรามานั่งรถม้ากันนะครับเหนื่อยเหนื่อยบาดน้องเนมสนุกไหมคะสนุกไหมครับน้องเนมเห็นไหมครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับของสวิตชีฟาร์มนะครับมาช่วงตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3นะครับแดดก็จะร้อนๆหน่อยนะครับจะได้กินข้าวแล้วนะครับนะครับแกะนะครับกลัวไม่รู้เป็นแกะนะครับร้องใหญ่เลยแกะนะครับแกะนะครับแกะหลบแดดไหน2 ตัวหลบแดดมากเมื่อกี้อะไรนะลูกพี่มาเอาไปขายได้พี่ทำไปขายได้น้องไนท์มาสนุกไหมครับเอาไปขายเป็นปุ๋ยน้องไนท์สนุกไหมครับลูกสนุกขี่ม้าไปทำอะไรนะขายเป็นปุ๋ยครับขายได้กี่บาทบรรยากาศนะครับก็ไม่กว้างมากนะคะไม่กว้างมากก็กำลังพอดีครับเดินสบายไม่ชิงช้าถ้าแดดไม่ร้อนก็คงจะเยี่ยมเลยครับเพอร์เฟกต์มากครับเห็นครับเดี๋ยวเราก็มาตรงนี้นะคะมาให้อาหารกระต่ายกันอันนี้ให้อาหารกระต่ายตัวเล็กน่ารักอะไรเนี่ยบับเบิ้ลบีใช่ไหมกับอะไรอ่ะออปติมัสพรามใช่ไหมลูกอัลปาก้านี่มีไก่นี่เห็นไก่ไหมคะอยู่ในกรงมีลูกไก่โอ้แล้วก็มีให้ขี่ม้านี่เห็นไหมแต่แดดมันร้อนไปโอ้อะไรนี่ครับมาที่นี่ครับก็ที่ขาดไม่ได้ครับคือการให้อาหารสัตว์นะครับให้นมแพะนมแกะเอาเลี้ยงให้เขาดีๆดีครับลูกให้เขาอย่างเราก็จะกินยังไงล่ะลูกเอายื่นไปให้เราต้องยื่นใกล้ๆหน่อยโอ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยยกขึ้นดิเนี่ยยกขึ้นโอ้ยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยยกขึ้นดิเนี่ยยกขึ้นดิง่อยเอาไปให้อาหารกันลูกอันนั้นเล็กไปลูกเอาอันที่ใหม่ที่พี่มุกนี่
ขอนั้นขอแยกหน่อย กระโดดมาแล้วลูก กระโดดมาแล้วตัวเบลเลอร์เลย โอเค โอ้แบกแก เขาเรียนทีละน้อย เฮลโลถึงไหม น้องเนม น้องเนมครับ น้องเนมสนุกไหมหันมาบอกกับคุณผู้ชมหน่อยสนุกไหมครับ ดีไหมลูก ดีครับให้ไปนี่ ระวังมือลูก เฮ้ย ตกใจ ปล่อยเห็นไหมปล่อยแค่นี้ นี่มาให้อาหารกระต่ายกันนะครับ เหมือนแกะเลยยื่นให้เขานี่ตัวนี้สีดำตัวนี้นั่งยองๆเดี๋ยวเขาก็มาหานิมเองนี่อะไรไม่เจ็บไม่เจ็บ นายสนุกไหมลูก แค่นอนอยู่ที่พี่มุก ถ้านั่งแสดงว่าอิ่มแน่ๆเลยอ่ะตัวเล็ก นี่เป็นอัลปาก้านะครับ มาให้อาหารอัลปาก้ากัน โอ้โห วันนี้เราบุกเข้ามาถึงโรงเลี้ยงกันเลยทีเดียว เราอยู่ในห้องแอร์นะคะ น้องแอร์นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่ครับ แอบดูครับอัลปากุ้ย ไม่กล้าเข้ามากลัวอัลปาก้าแอบเลก่อนทำไมไม่เข้ามาครับ กลัวบักกาครับ กลัวอัลปาก้าครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ร้อนไหม โอเค เดี๋ยวใจเย็นๆลูกบ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ